วัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ธรรมพระคาถาใน EP นี้เราจะพาไปดูกันว่าการทำบุญแบบใดที่ไม่ควรทำเมื่อต้องการทำให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วและผลบุญนั้นจะส่งผลเช่นไรก่อนอื่นเรามาลองทายกันเล่นๆว่าสองรูปนี้มีอะไรที่แตกต่างกันรูปใดถูกรูปใดผิดการทำบุญตามทั้งสองรูปนี้ถูกต้องหรือไม่และเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบโดยตอนนี้มีชื่อว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์ผู้หลงผิดในการทำบุญเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับณนครสาวัตถีดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองผู้คนมากมายหลั่งไหลมายังเชตวันมหาวิหารเพื่อแสวงหาสัจธรรมและการหลุดพ้นจากวัฏสงสารแต่ในวันนี้ท่ามกลางเสียงบทสวดแห่งธรรมกลับมีภาพหนึ่งที่สร้างความสับสนให้แก่เหล่าพระภิกษุเสียงผู้คนเซ็งแซ่ด้วยเสียงร้องของสัตว์ที่ตื่นตระหนกภิกษุรูปหนึ่งกล่าวขึ้นว่าดูเถิดพวกเขากำลังทำสิ่งใดกันชาวบ้านเหล่านี้พวกเขากำลังฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญชาวบ้านพากันจับแพะวัวควายและสัตว์นานาชนิดมัดไว้แน่นหนาพวกเขามองมันด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาเชื่อว่าหากบูชายันแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณของญาติผู้ล่วงลับจะได้รับผลบุญแต่แท้จริงแล้วการฆ่าสัตว์เพื่อนำมาทำบุญเป็นหนทางสู่บุญกุศลหรือเป็นบาปมหันต์กันแน่การปลิดชีวิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลเป็นไปได้หรือที่การทำร้ายผู้อื่นจะก่อให้เกิดบุญในขณะที่เหล่าภิกษุยังคงขบคิดหาคำตอบพลันสายพระเนตรแห่งพระพุทธองค์ทอดมองมายังพวกเขาพร้อมกับเปล่งพระสุรเสียงอันหนักแน่นภิกษุทั้งหลายการฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญย่อมมิใช่หนทางแห่งบุญเลยหากแต่เป็นทางแห่งทุกข์และบาปกรรมเราจะเล่าเรื่องในอดีตการเรื่องของบุรุษผู้หนึ่งผู้ซึ่งมีศรัทธาแรงกล้าหากแต่ศรัทธาของเขากลับพาให้จมสู่บาปมหันต์เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ชายผู้หนึ่งซึ่งศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าการสังเวยชีวิตสัตว์คือหนทางแห่งบุญแต่เขาหาได้รู้ไม่ว่ากรรมนั้นมีจริงสิ่งที่เขากระทำลงไปจะย้อนคืนกลับมาหาเขาเองการละครั้งหนึ่งในอดีตการอันไกลโพ้นท่ามกลางอาณาจักรที่รุ่งเรืองมีสถานศึกษาทางธรรมแห่งหนึ่งสำนักนี้เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากมายเพราะเป็นแหล่งรวมของปัญญาและการสั่งสอนธรรมะที่ลึกซึ้งภายในสำนักแห่งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งนามว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์เขาเป็นผู้ทรงภูมิรู้เคร่งครัดในพิธีกรรมและเป็นที่นับถือของเหล่าศิษย์มากมายค่ำคืนนี้อาจารย์นั่งนิ่งอยู่กลางห้องเสียงคัมภีร์เก่ากึกดังขึ้นเบาๆขณะที่เขาพลิกกระดาษแผ่นแล้วแผ่นเล่าศิษย์ทั้งหลายก้มหน้ารอคอยคำสั่งพวกเขารู้ดีว่าคืนนี้เป็นคืนสำคัญคืนที่อาจารย์จะประกาศถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ทิสาปาโมกข์เงยหน้าขึ้นสายตาเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นศิษย์ทั้งหลายถึงเวลาแล้วที่เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของเราศิษย์ต่างเงยหน้าขึ้นฟังคำของอาจารย์ด้วยความเคารพเราจะจัดพิธีกรรมบูชายันเพื่อส่งบุญไปยังดวงวิญญาณแก่ญาติผู้ล่วงลับและสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือการถวายชีวิตของสัตว์เป็นเครื่องสังเวยสิ้นคำกล่าวของอาจารย์เสียงฮือฮาของศิษย์ดังขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าคัดค้านเพราะพวกเขาต่างถูกสอนมาเช่นนี้พวกเจ้าจงไปนำแพะมาแพะที่แข็งแรงที่สุดจงเตรียมมันให้พร้อมสำหรับพิธีกรรมเหล่าศิษย์พยักหน้ารับคำสั่งรีบลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วพากันออกไปเวลาผ่านไปไม่นานเสียงกีบเท้าของสัตว์ดังก้องไปทั่วลานพิธีศิษย์ทั้งหลายพาแพะตัวหนึ่งเดินเข้ามาแววตาทะมึงถึงเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวท่านอาจารย์แพะตัวนี้ถูกเลือกแล้วอาจารย์พยักหน้าช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความศรัทธาดีมาก
เราจะเริ่มพิธีในยามรุ่งสาง แต่แล้วท่ามกลางความเงียบงัน แพะตัวนั้นกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันหัวเราะออกมาเสียงดัง เสียงหัวเราะของมันก้องสะท้อนไปทั่วลานพิธี ศิษย์ทุกคนตกตะลึงมองหน้ากันด้วยความฉงน แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันตั้งตัว เสียงหัวเราะนั้นกลับเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น แพะตัวนั้นร้องไห้ ศิษย์บางคนเริ่มตัวสั่น เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทั่วบริเวณ บางคนถึงกับก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว มันหัวเราะทำไม แล้วทำไมมันถึงร้องไห้ อาจารย์ทิสาปาโมกมองแพะด้วยความสงสัย ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้มันแล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เหตุใดเจ้าจึงหัวเราะ และร้องให้ในเวลาเดียวกัน แพะเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาของมันเต็มไปด้วยความลึกลับ แพะเอ่ยตอบว่าข้าหัวเราะ เพราะในที่สุดข้ากำลังจะหมดกรรมแล้ว เสียงของมันหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความเศร้าสลด และพูดต่อว่า แต่ที่ข้าร้องไห้ เพราะเวรกรรมของท่านกำลังจะเริ่มต้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นลมพัดกระโชกแรง อาจารย์ทิสาปาโมกเบิกตากว้าง ศิษย์ทั้งหลายตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขากำลังจะได้ยินจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของพวกเขาตลอดไป เสียงของแพะดังก้องท่ามกลางความเงียบงัน ข้าหัวเราะ เพราะข้ากำลังจะหมดกรรมในชาตินี้แล้ว มันเอ่ยออกมาช้าๆ ทุกสายตาจับจ้องมาที่มัน ศิษย์บางคนก้าวถอยหลังใบหน้าซีดเผือด แต่ก่อนที่ใครจะเอ่ยถาม แพะก็กล่าวต่อด้วยเสียงเศร้าสลด แต่ที่ข้าร้องไห้ เพราะเวรกรรมของท่านกำลังจะเริ่มต้น ลมพัดกันโชกแรง อาจารย์ทิสาปาโมกขมวดคิ้วมองแพะด้วยความไม่เข้าใจ เจ้าหมายความว่าอย่างไร แพะเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของมันไม่ได้เป็นแววตาของสัตว์เดรัจฉาน หากแต่เป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้แจ้ง เพราะข้าเคยเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกเช่นเดียวกับท่าน ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงบนต้นไม้ใหญ่เสียงกิ่งไม้หักดังสนั่น เสียงอื้ออึงของเหล่าศิษย์ดังขึ้นด้วยความหวาดหวั่น บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เป็นไปไม่ได้ อาจารย์ทิสาปาโมกอุทานออกมา แพะถอนหายใจยาวก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด ในอดีตการข้าเคยเป็นมนุษย์ข้าเคยเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์มากมายข้าเคยสอนธรรมะข้าเคยเป็นที่นับถือ แต่ในวันหนึ่งข้ากระทำผิดพลาดครั้งใหญ่ข้าเคยฆ่าแพะเพื่อประกอบพิธีกรรมข้าคิดว่ามันคือการทำบุญที่สูงส่ง แต่บาปกรรมที่ข้าก่อไว้ไม่ได้หายไปไหน เสียงของแพะสั่นเครือมันก้มหน้าลงเล็กน้อยราวกับรับรู้ถึงความเจ็บปวดในอดีตชาติ เมื่อข้าตายไปข้ากลับไม่ได้รับบุญกุศลข้ากลับมาเกิดเป็นแพะ เวียนว่ายตายเกิดเช่นนี้ถึง500 ชาติ เสียงฮือฮาของเหล่าศิษย์ดังขึ้นอีกครั้งทุกคนไม่อาจเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน500 ชาติศิษย์คนหนึ่งพึมพำออกมาเบาๆแพะเงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ทิสาปาโมกแววตาของมันแน่วแน่และชาตินี้คือชาติสุดท้ายของข้ากำลังจะหมดกรรมแล้วลมพัดผ่านอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ลมที่เย็นสบายหากแต่เป็นลมที่แฝงไปด้วยพลังของโชคชะตาแพะกล่าวต่อด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิมแต่ท่านอาจารย์ท่านกำลังจะเริ่มต้นวงจรนี้แทนข้าเพราะท่านคิดจะฆ่าข้าท่านจะต้องชดใช้กรรมเวียนว่ายเกิดเป็นแพะเช่นเดียวกับข้าถึง500 ชาติสิ้นคำกล่าวนั้นทุกคนต่างนิ่งงัน
ไม่มีใครกล้ากล่าวอะไรออกมาอีกฟากฟ้ามืดครึ้มลงไปอีกเสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับสะท้อนถึงชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ชะตาของแพะไม่ใช่แค่ชะตาของอาจารย์แต่เป็นชะตาของทุกชีวิตที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้แต่คำถามคืออาจารย์ทิสาปาโมกข์จะเลือกเดินไปในเส้นทางใดเส้นทางของการสำนึกผิดหรือเส้นทางของการเวียนว่ายอย่างไม่สิ้นสุดคำกล่าวของแพะเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของทุกคนเวียนว่ายเกิดเป็นแพะ500 ชาติอาจารย์ทิสาปาโมกข์จ้องมองแพะตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความสั่นไหวและพูดขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้เจ้าจะมาหลอกข้าได้อย่างไรแพะสายหน้าช้าและตอบกลับไปว่าข้าไม่ได้หลอกท่านข้าเองก็เคยไม่เชื่อเช่นเดียวกับท่านและแล้วภาพอดีตก็เริ่มเผยออกมาในชาติก่อนบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่กลางลานพิธีดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในมือถือมีดคมกริบข้างหน้าของเขาคือแพะตัวหนึ่งที่กำลังสั่นเทาวันนี้เราจะทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษเสียงประกาศก้องดังกระหึ่มก่อนที่มีดเล่มนั้นจะถูกฟาดลงมาเลือดสีแดงฉานไหลนองเต็มพื้นกลิ่นคาวลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณแต่บุรุษผู้นั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากระทำในวันนั้นจะนำพาเขาเข้าสู่วงจรแห่งกรรมนับ500 ชาติท่านอาจารย์ท่านคิดว่าท่านต่างจากข้าหรืออาจารย์ทิสาปาโมกข์ตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกศิษย์ทั้งหลายต่างนิ่งงันไม่มีใครกล้ากล่าวอะไรแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดอาจารย์ทิสาปาโมกข์หลับตาลงภาพอดีตที่ถูกเล่าขานยังคงก้องอยู่ในหัวของเขาเวียนว่ายเกิดเป็นแพะ500 ชาติเขามองแพะตรงหน้ามองดวงตาของมันดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเข้าใจในสัจธรรมของโลกนี้มือที่เคยถือมีดอย่างแน่วแน่กลับสั่นสะท้านจนไม่อาจควบคุมได้และในที่สุดอาจารย์ทิสาปาโมกข์ก็พูดขึ้นอย่างเสียงดังว่าข้าจะไม่ฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญอีกต่อไปเสียงของเขาสั่นเครือแต่น้ำหนักของคำพูดนั้นหนักแน่นราวกับหินผาศิษย์ทั้งหลายอ้าปากค้างมองหน้ากันอย่างตกตะลึงพิธีกรรมนี้จบลงแล้วแพะตัวนี้เป็นอิสระและแล้วแพะตัวนั้นก็ได้รับอิสรภาพแต่โชคชะตากลับมีแผนการบางอย่างรอคอยอยู่แพะที่ได้รับอิสรภาพค่อยๆก้าวเดินออกจากลานพิธีมันไม่ร้องไม่หวาดกลัวอีกต่อไปมันรู้แล้วว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของมันแต่มันไม่จำเป็นต้องตายด้วยน้ำมือของมนุษย์อีกแล้วเสียงกีบเท้ากระทบบนดินเสียงนกกลางป่าร้องประสานกันแพะเดินผ่านทุ่งหญ้าแวะกินใบไม้ที่ขึ้นอยู่ตามริมทางมันเงยหน้ามองท้องฟ้าฟากฟ้าครึ้มหม่นเมฆดำกำลังรวมตัวกันเหนือศีรษะของมันวันนี้ถึงเวลาของข้าแล้วมันพึมพำเบาๆราวกับพูดกับตนเองแต่ก่อนที่มันจะก้าวเดินต่อไปเสียงฟ้าร้องกึกก้องดังสนั่นในเสี้ยววินาทีนั้นฟากฟ้าเปล่งประกายสว่างวาบสายฟ้าพุ่งลงมากระแทกโขดหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเชิงเขาเสียงหินแตกกระจายแรงสั่นสะเทือนดังสะท้อนไปทั่วบริเวณและเพียงชั่วพริบตาเสียงหินร่วงหล่นลงมาด้วยความเร็วเสียงแหวกอากาศรุนแรงและทันใดนั้นร่างของแพะก็ล้มลงแน่นิ่ง
ความเงียบเข้าปกคลุมทันที ชั่วขณะนั้นเองเวรกรรมที่มันเคยแบกรับมาตลอด500 ชาติได้สิ้นสุดลงแล้ว เสียงลมหยุดนิ่งความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปแต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวเพราะเบื้องบนมีผู้ที่จับตาดูเหตุการณ์นี้มาตลอดร่างของแพะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินที่เปียกชื้นเลือดสีแดงค่อยๆไหลซึมลงไปในผืนดินแสงสุดท้ายของชีวิตมันดับลงไปพร้อมกับเสียงฟ้าคำรามก้องไปทั่วฟากฟ้าศิษย์บางคนที่ตามมาเห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้าไปด้วยความตกตะลึงท่านอาจารย์แพะมันตายแล้วอาจารย์ทิสาปาโมกยืนแน่นิ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความพรั่นพรึงเป็นไปตามคำทำนายของมันเสียงของเขาแผ่วเบาราวกับไม่อยากยอมรับความจริงมันหมดกรรมแล้วแต่กรรมของข้ากำลังจะเริ่มต้นขณะที่ทุกคนยังคงตกตะลึงทันใดนั้นเองแสงสว่างเรืองรองก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศลมที่เคยเงียบสงบพลันพัดกันโชกขึ้นอย่างรุนแรงใบไม้ปลิวว่อนสายฟ้าแลบบนท้องฟ้าและแล้วภาพของรุกขเทวดาก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทุกคนรุกขเทวดาผู้เปล่งรัศมีเรืองรองลอยอยู่กลางอากาศเหนือศีรษะของพวกเขาทุกคนต่างก้มลงกราบด้วยความเคารพและความหวาดเกรงเสียงของเทวดาดังกังวานไปทั่วบริเวณมนุษย์ทั้งหลายจงสดับฟังเถิดนี่คือกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหลีกหนีได้เหล่าศิษย์เงยหน้าขึ้นมองด้วยความหวาดหวั่นขณะที่อาจารย์ทิสาปาโมกยืนแน่นิ่งผู้ที่ฆ่าสัตว์ย่อมต้องได้รับผลแห่งบาปกรรมและเมื่อกรรมให้ผลมันจะตามสนองไม่ว่าช้าหรือเร็วเทวดายกมือขึ้นแสงสีทองส่องประกายไปทั่วบริเวณหากบุคคลใดประกอบกรรมหนักเช่นฆ่าสัตว์โดยปราศจากเมตตาบุคคลนั้นย่อมต้องได้รับผลแห่งการกระทำนั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดในอบายภูมิทั้งตกนรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตหรืออสุรกายเสียงของเทวดาหนักแน่นดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งป่าราวกับต้องการให้สรรพสิ่งทั้งปวงได้รับรู้ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตนเองได้อาจารย์ทิสาปาโมกค่อยๆสุดตัวลงกับพื้นน้ำตาของเขาหยดลงบนพื้นดินที่ยังเปื้อนเลือดของแพะตัวนั้นข้าผิดไปแล้วเสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งข้าเคยเชื่อว่าการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายันคือหนทางสู่บุญแต่ข้าหาได้รู้ไม่ว่านั่นคือการสร้างบาปอันหนักหนาที่สุดเหล่าศิษย์ต่างก้มหน้าลงไม่มีใครกล่าวอะไรออกมาข้าขอประกาศต่อหน้าทุกสรรพสิ่งข้าจะไม่ฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญอีกต่อไปและข้าจะสั่งสอนศิษย์ของข้าให้รู้ถึงโทษของการกระทำเช่นนี้เพื่อไม่ให้ใครต้องเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับข้าอีกเมื่อคำปฏิญาณของเขาสิ้นสุดลงแสงของรุกขเทวดาก็ค่อยๆจางหายไปไม่มีเสียงฟ้าคำรามไม่มีเสียงลมกันโชกมีเพียงความเงียบสงบที่ค่อยๆปกคลุมทุกสรรพสิ่งเรื่องราวแห่งอดีตการจบลงพระพุทธเจ้าทรงมองเหล่าพระภิกษุที่นั่งสงบนิ่งอยู่เบื้องพระพักตร์ภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเจ้ารู้แล้วหรือไม่ว่าการฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญหาใช่บุญไม่แต่เป็นบาปอันหนักยิ่งเหล่าภิกษุพยักหน้ารับดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจกรรมใดที่เรากระทำไว้ย่อมติดตามเราไปผู้ใดที่คิดว่าการหลั่งเลือดของสัตว์เป็นหนทางแห่งบุญผู้นั้นจักต้องเวียนว่ายตายเกิดมิอาจหลุดพ้นจากห้วงทุกข์เหล่าพระภิกษุต่างก้มลงกราบ
พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แจ่มชัดขึ้นในใจของพวกเขา จงใช้ชีวิตด้วยเมตตา จงหยุดเบียดเบียนผู้อื่น แล้วเจ้าจะพบหนทางหลุดพ้น ณ เชตวันมหาวิหาร เสียงระฆังดังขึ้นก้องกังวาน สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ให้ปลิวไหว ราวกับธรรมะได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งแผ่นดิน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญอีกเลย ท้ายสุดเรื่องเล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า 1. ทุกคนจะได้รับผลของกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว 2. ผู้ที่มีมิจฉาทิฐิจะต้องเผชิญกับความทุกข์อันรุนแรง 3. ในอดีตคนไทยต่างให้ความสำคัญกับความเมตตาต่อชีวิตจนไม่ฆ่าสัตว์โดยไม่จำเป็น แต่ในยุคปัจจุบันการฆ่าสัตว์เพื่ออุตสาหกรรมกลับกลายเป็นเรื่องปกติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจงตระหนักรู้ในทุกการกระทำด้วยใจที่เมตตาและปรองดอง อย่าลืมว่าความจริงของกรรมนั้นย่อมกลับมาหาเราไม่ว่าเราจะพยายามหนีไปแค่ไหน เรื่องเล่านี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนระลึกไว้ว่าการกระทำใดๆในโลกนี้มีผลตามที่เราปลูกฝังไว้ในใจ ให้เรามุ่งหน้าสร้างบุญด้วยความเมตตาและเคารพทุกชีวิตเพื่อโลกที่สงบสุขและเต็มไปด้วยความเข้าใจในความเป็นจริงของกรรม สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านเพื่อเป็นธรรมทานฝากแชร์คลิปนี้ให้กับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทเพื่อให้มีความเข้าใจและมุ่งสร้างบุญสร้างกุศลด้วยวิธีที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าท้ายสุดก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับการเผยแพร่คลิปนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนด้วยเทินพิเศษสำหรับท่านผู้ชมผู้ติดตามและกัลยาณมิตรทุกท่านเพื่อเป็นการขอบคุณที่กดไลค์กดการติดตามแนะนำติชมและมาคอมเมนต์ทางทีมงานช่องธรรมะพระคาถาขอมอบหนังสือสวดมนต์ออนไลน์ในรูปแบบอีบุ๊กมีจำนวนจำกัดสำหรับ100คนแรกเท่านั้นมาเปิดประสบการณ์ใหม่ของการสวดมนต์โดยไม่ต้องใช้หนังสือจริงกันได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ในคำอธิบายใต้คลิปหรือในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ